ฉันต้องกลัวหรือเปล่าคิดทิ้งกันไปจะทิ้งกันหน้าตาเธอดีมากค่ะ วิธีการเลือกของสดอันนี้คือจิ๋มกระจูมันไม่ต้องกดนะคุณผู้ชมนี่ไปกดเนื้อตรงนี้แล้วเราก็ดมไม่คาวดมอีกอีดอกฟอร์มาลินค่ะลุกไม่ได้แล้วจ้ะโอ้เพื่อความปังเป็นไงล่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม้ามอยชาแนลอีกแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้ใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่ารู้เลยว่าวันนี้เราจะมาถ่ายเมาเข้าครัว EP 4ทายสิครับคุณผู้ชมว่าเราจะมาทำเมนูอะไรคุณผู้ชมบอกว่าหน้าอย่างมึงไม่กินยำก็กินหมูกระทะถูกแล้วคุณผู้ชมครับวันนี้เขาว่าจะมาทำยำแต่บอกเลยว่าไม่ใช่ยำธรรมดาทั่วไปวันนี้เขาว่าจะมาทำยำรวมทะเลภูเขาไฟระเบิดตูมแต่คุณผู้ชมครับก่อนที่จะมาทำกินกันวันนี้มีของมาส่งอยากอวดเปิดออกมาแฟบสวยงามหลังจากที่ช่องเรานะครับเปิดมาได้ประมาณสัก 6-7 เดือนเราก็ถึง 100,000 Subscribe นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ YouTube ก็ได้ส่งเป็นเหมือน Certificate แกะก่อนนี่คือเพิ่งแกะเลยนะเนี่ย YouTube ได้ส่งโล่มาให้แล้วคุณผู้ชมครับเป็นโล่เงินเลยนะ 100,000 Subscribe ก็มีเนี่ยเขียนชื่อไว้เม้ามอยอย่างนี้คุณผู้ชมครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวางโล่ก่อนไหว้วืบนี่อวดโล่อีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ทุกคนให้เข้ามานะครับคือถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีช่องนี้แล้วก็จะไม่มีโล่นี้จริงๆต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่ด้วยกันมายาวนานขนาดนี้นะครับเหนียวแน่นเลยนะทั้งคนที่ดูมาตั้งแต่แรกแล้วก็คนที่เพิ่งมาดูนะครับแล้วก่อนที่เราจะไปทำยำรวมทะเลภูเขาไฟระเบิดตุ้มโอ้ยชื่อจำยากมากเลยข้ามองก็จะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ไว้กับช่องเม้ามอยด้วยนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะครับว่าทุกไลค์ไม่ได้ตังค์แต่เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำยำกันคุณผู้ชมครับก็เป็นยำทะเลรวมเพราะว่าอยากกินยำแต่คิดอะไรไม่ออกก็เลยยำเป็นทะเลรวมมันซะเลยคุณผู้ชมครับนี่ต้องเท้าความนิดนึงพอเขามาคิดว่าจะทำยำทะเลรวมใช่ไหมเขาก็คิดว่าเราจะต้องขับรถไปที่ตลาดสดมหาชัยเลยเพื่อความปังความสดความต่างๆเราก็จะต้องไปมหาชัยคุณผู้ชมครับก่อนไปเขาก็โทรหาเพื่อนนะเพื่อนชื่อออฟเป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่โตนางก็จะแบบว่ามีความรู้ในเรื่องของสดต่างๆเขาก็โทรหาออฟเพื่อนจะไปซื้อของสดอยากได้ปูม้าสดแบบพดโพที่ตลาดมหาชัยมันมีหลายร้านไหนเลือกสุดร้านไหนเพื่อนรู้จักมีคอนเน็กชันเผื่อจะได้ส่วนลดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมครับเพื่อนก็บอกมาเรียบร้อยเลยแล้วเพื่อนก็ถามว่าแล้วมึงจะใช้สักกี่10 โลก็เลยบอกเพื่อนว่าใช้2 ตัวเพื่อนก็กระซิบเบาๆผ่านทางโทรศัพท์มาว่าอีสัตว์ถ้ามึงจะใช้2 ตัวมึงเป็นตลาดหน้าบ้านหรอแต่ตลาดหน้าบ้านกูไม่มีมึงมันก็บอกว่ามึงขับเลยไปอีกหน่อยก็น่าจะมีสรุปคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เลยขับรถไปที่ตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่บอกเลยว่าใหญ่โตโออาหารทะเลสดจุกๆเลยคุณผู้ชมครับก็ได้นี่จ้าเป็นปูม้าสดแบบโพดโพซื้อมา2 ตัวเกือบโลเลยคุณผู้ชมนี่ตัวเบลอเลยนี่โอ้โหตัวใหญ่มากแล้วก็ได้เป็นปลาหมึกกระดองมา2 ตัวเกือบโลเหมือนกันแล้วก็ได้กุ้งมา1 กิโลบอกเลยว่าเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดเท่าที่มีขายเลยคุณผู้ชมครับเพื่อความปังแล้วก็มีแซลมอนด้วยใช้เจ้าเดิมเลยก็คือแซลมอนซิ่งสั่งได้24 ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยเอาแซลมอนออกมาตอนที่เราจะยำแต่ว่าวันนี้จะมายำเฉยๆกลัวคุณผู้ชมเบื่อก็เลยจะมาสอนทริคเล็กๆน้อยๆเพราะว่าวันนี้มีโอกาสได้ไปตลาดก็เลยได้ขุดเอาสกิลแม่บ้านแม่เรือนเก่ามาใช้นะคุณผู้ชมครับวิธีการเลือกของสดคุณผู้ชมครับพื้นฐานเลยในการเลือกอาหารทะเลสิ่งแรกก็คือกลิ่นดมก่อนเลยจ้าคุณผู้ชมต้องดมดูก่อนเลยจ้าว่าเหม็นไหมตุไหมหรืออะไรยังไงหรือมีกลิ่นสารเคมีต่างๆหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นพื้นฐานเลยนะคุณผู้ชมเรื่องอื่นเนี่ยต้องมาดูนะคะคุณผู้ชมมันจะแตกต่างกันตามชนิดเช่นกุ้งเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ยากกุ้งเราก็เลือกที่ตัวยังใสๆนะแอบจับดูแล้วอ่ะมีความตึงๆเด้งๆไม่นุ่มนิ่มเกินไปอันนี้ง่ายแล้วก็เป็นปูม้านี่นะครับคุณผู้ชมวิธีการเลือกพอคุณผู้ชมพลิกมาเป็นท้องปูแบบนี้นะครับกดนี่คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกดแถวนี้นี่
นี่กดแถวๆนี้อันนี้คือจิ๋มกระจูมันไม่ต้องกดนะคุณผู้ชมนี่ไปกดเนื้อตรงนี้ ถ้าคุณผู้ชมกดแล้วมันแน่นแปลว่าตัวนี้คือสดเลยนะมีความเนื้อแน่นพร้อมให้เรากินคุณผู้ชมครับที่เขาเอาเลือกมาทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นตัวผู้หมดเลยนะครับตัวผู้เนี่ยมันจะแหลมๆนะใต้ท้องมันคุณผู้ชมครับตัวเมียมันจะเป็นป้านๆให้จำไว้ว่าตัวผู้จูแหลมทำไมถึงเลือกตัวผู้เพราะอย่างนี้คุณผู้ชมครับหน้านี้ปูม้าส่วนมากจะมีไข่ทุกตัวเลยนะครับแล้วเขาไม่อยากกินปูม้าไข่เขาเอามายำคุณผู้ชมครับแล้วเขาไม่ได้ไปซื้อจากตลาดที่โอ้โหปูม้ามันดิ้นเดวปูมันไม่ได้เป็นมาดังนั้นเนี่ยประกันความเสี่ยงคุณผู้ชมครับเพราะว่าเวลามีไข่ปูมันจะคาวนิดนึงอยู่แล้วนะดังนั้นเขาก็เอาตัวผู้มาดีกว่าเนื้อแน่นๆปลาหมึกวิธีการดูก็คือนี่จ้าอย่างแรกคือตัวกับหัวต้องไม่หลุดจากกันคุณผู้ชมเป็นผิวหัวขาดนี่ตัวกับหัวต้องอยู่ด้วยกันแล้วเราก็กดดูเนื้อว่าแน่นไหมแน่นไม่ยวบนะแน่นไหมตึงมากแน่นมากนี่คือดีแล้วเราก็ดมไม่คาวดมอีกไม่มีฟอร์มาลีนคุณผู้ชมห้ามลืมดมเด็ดขาดเลยนะปลาหมึกเนี่ยนะโอ้โหคุณผู้ชมตัวกับหัวอยู่ด้วยกันกดแน่นกลับมาบ้านดมอีดอกฟอร์มาลินค่ะไม่ได้นะคะคุณผู้ชมห้ามเด็ดขาดที่จะลืมดมนะอาหารทะเลเนี่ยนะนี่ก็เป็นวิธีการเลือกอาหารทะเลคร่าวๆคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็เตรียมปูม้าสดเรียบร้อยนะครับกุ้งเรียบร้อยแล้วก็ปลาหมึกนะครับลวกเล็กน้อยพองามเรียบร้อยแล้วนะครับแซลมอนไม่ต้องเตรียมซื้อมาเขาแล่มาเลยเป็นซาซิมิก็จะถึงเวลาการทำยำของเราแล้วนี่อันนี้ก็เป็นน้ำตาลเคี่ยวนะครับแล้วก็มีน้ำปลาเมกะเชฟมีปลาร้าแซ่บไหมแล้วก็มีน้ำมะนาวน้ำมะขามเปียกเรียบร้อยแล้วก็จะมาเริ่มปรุงกันเลยผู้ชมก็ยำไปค่อยๆยำค่อยๆชิมไปให้มันได้รสที่ถูกใจนะจ๊ะเหมือนที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้สูตรพริก3สีคุณผู้ชมครับเครื่องยำเนี่ยตามชอบเลยนะแต่ว่าเวลาเขายำเขาก็จะเลือกใช้3อย่างก็คือมีหอมแขกนะมีผักชีฝรั่งมีสายบัวนะครับแล้วก็จะมีตะไคร้กับใบมะกรูดเล็กน้อยเพื่อความหอมแล้วเราก็จะใส่กุ้งสดลงไปเพื่อความปังอีกแล้วนี่ปลาหมึกลวกของเราปูม้าจ้าใส่ลงไปคุณผู้ชมคลุกไม่ได้แล้วจ้าโอ้ตอนซื้อแล้วก็ซื้ออย่างละโลแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะนะเป็นไงล่ะเพื่อความปังเป็นไงล่ะนี่แซลมอนเป็นแบบแร่มาแล้วนะครับเป็นซาซิมิใช้ของเจ้าเดิมเลยคุณผู้ชมก็คือของแซลมอนซิ่งนี่แหละกินเมื่อไหร่ก็สั่งเลยเลิศๆคุณผู้ชมใส่ลงไปคุณผู้ชมครับอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วชวิงมีแขกรับเชิญอีกแล้วพักนี้มาบ่อยนะจ๊ะประเด็นก็คือตอนนี้เราหิวแล้วแต่ว่าท้องเราว่างมากการที่เราจะมากินอะไรเผ็ดๆตอนท้องว่างไม่ใช่เรื่องดีก็เลยจะมากินของกินเล่นก่อนโดยเวลาเราว่างๆเราก็จะนั่งเล่น Facebook ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีพวกขายอาหารต่างๆโผล่ขึ้นมาเราก็จะคอยแบบใจบางอุ๊ยน่ากินอุ๊ยน่ากินแล้วก็กดสั่งมาเข้าใจปะนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ใจบางสั่งมาแล้วปรากฏว่าดีมากคุณผู้ชมครับมันคือกะปิหวานเป็นกะปิหวานของพลอยคูณเขาใช้กะปิของคลองโคนรู้จักไหมกะปิหวานเนี่ยความอร่อยของมันขึ้นอยู่กับกะปิซึ่งบางทีเราไม่รู้เลยว่าที่เขาขายเขาใช้กะปิจากไหนที่นี่เขาเคลมว่าเขาใช้กะปิคลองโคนก็เลยสั่งมาค่ะที่เห็นเนี่ยวาง2อันเนี่ยนะประดุจว่าเขาจ้างมารีวิวเนี่ยไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมมันอร่อยมากเขาสั่งมาประมาณสักโหลนึงคือมันใกล้จะปีใหม่แล้วเขาก็เลยสั่งไว้เนี่ยเวลาเราจัดกระเช้าผลไม้กะปิมันอร่อยมากเขาก็เลยเอากะปิเนี่ยแทรกเข้าไปในกระเช้าผลไม้เวลาให้ผู้ใหญ่ปีใหม่ซึ่งผลไม้ที่ให้ก็จะมีเชอร์รี่ไม่ผลไม้ที่ให้เราก็ประหยัดงบก็ซื้อมะม่วงอย่างเดียวเลยนะกะปิดีจริงเห็นไหมล่ะคือบอกเลยว่ากะปิหวานเนี่ยขึ้นอยู่กับกะปินี่จะตุ้ยให้ดูเป็นตาแซบไหมล่ะข้าเจ้าก็เลยสั่งมาไว้แจกปีใหม่ด้วยขอเนื้อไม่อร่อยจริงบอกแล้วว่าแซบมันไม่เผ็ด
ที่เขาปรุงมา สำหรับคนที่สนใจจะสั่งกะปิหวานพลอยคูณข้าวหม้อจะใส่รายละเอียดในการสั่งไว้ที่ description นะครับ มี line แอดมีชื่อเพจมีเบอร์โทรศัพท์ลองไปสั่งกันดูนะคิดว่าเป็นของขวัญที่ดีสำหรับปีใหม่เลิศๆนะตอนนี้เราก็กินรองท้องคุณผู้ชมครับใกล้จะอิ่มแล้ว นี่คือน้อง ก็ถึงเวลามาสู่เมนคอร์สของเรา ค่ะ แต่ก่อนที่จะกินอยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ของเราในคลิปนี้นะคะสปอนเซอร์ในที่นี้คือสปอนเซอร์อะไรรู้ไหม อะไรอะ ไข่กุ้งแล้วก็ข้าวเหนียวขนมจีน แล้วก็หอยจอทอดเจ๊หวาน เจ๊หวาน คืออย่างนี้ เจ๊หวานรัชดา คือเราทำยำเสร็จแล้วอุ๊ยมันไม่มีไข่ไม่ได้ มันต้องมีมาโรยๆตอแหลเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกร้านโรยหมด เราจะไม่โรยไม่ได้เลย แล้วมันหาไม่ได้แล้วมันดุก็เลยโทรหาเจ๊หวานค่ะเจ๊หวานส่งมาหน่อยนางไม่ได้ส่งมาแค่ไข่กุ้ง นางส่งขนมจีนข้าวเหนียว แล้วก็หอยจ้อมาให้เราด้วย น่ารักเนาะรู้ว่ามันจะต้องมีกับแก้ม ต้องขอบคุณยำแซ่บจิ๊ดจ๊าดรัชดาซอย 3 ของเจ๊หวานมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมไปลองสั่งกันได้นะครับ กินน้อยเป็นยาระบาย กินมากๆเป็นยาถ่าย ล้อเล่นอร่อยร้านนี้แซ่บนี่มาซูมของอีชั้นนี่ค่ะอ่ะ เป็นไงกินฝีมือตัวเอง แซ่บ เขาไม่ต้องขับรถไปพัทยาแล้วสิ แต่เขาไม่ได้ทำเผ็ดมากเพราะว่าเขามาเห็นว่ามันดึกแล้วแซลมอนมันจะชมตัวเองนะว่าอร่อย สายบัวก็ดีไอ้บัวผักสดเยอะมากคืออย่างนี้ คือเรื่องมาจากว่าเราอะใช้เวลาเตรียมการหลายชั่วโมงมาก เราจึงลืมไปหมดเลยว่าเรามีอะไรบ้างนะมีผักสดด้วยไหมอะไรเงี้ยผักล้างแล้วนะคุณผู้ชมอย่าดราม่ามาซูมกุ้งสดบอกเลยว่ากุ้งตัวใหญ่โคตรโพมาดูปูค่ะ โอ้โห นี่เพื่อเธอโอ้โหจิ้มน้ำให้มันแบบฉ่ำๆจุเสียภาพพจน์นางงามหมดเลยค่ะสดไหมสดมากต้องดูดด้วยนิดนึงเยอะคืออ่ะนี่แล้วปลาหมึกก็ดีปลาหมึกจะลวกแล้วหน่อยนึงคุณผู้ชมครับนี่ขนมจีนมะขนมจีนปะแซลมอนดีจริงๆนะของแซลมอนซิ่งลืมบอกร้านเขาบอกว่าถ้าคุณผู้ชมสั่งแล้วบอกว่ามาจากเม้ามอยลดให้ 10% แซลมอนซิ่งเมื่อก็ยังชอบกินแซลมอนที่สุดนะเหมือนมันเกิดมาเพื่อยำของเรานี่ผู้ชมมาโดนแจกไม่ดีป่ะดีมาก ดีมากค่ะใครจะคิดว่าเราจะมาทำอะไรแบบนี้ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะเปิดร้านยังไม่เปิดค่ะจริงๆตอนนี้นะแค่มีน้ำยำกับไข่กุ้งกับขนมจีนเนี่ยฉันก็ฟินแล้วเนี่ยปลาหมึกรอบนี้ต้องชมออยลี่นะว่านางลวกได้ดีผักล่ะแช่ช่องอะไรนะวันนี้เพิ่งด่าตะกล้องไปคุณผู้ชมมันหั่นหอมเสร็จมันเอาไปแช่ช่องปี๊ดเหมือนมันเมายาคุมหรือมันอะไรก็ไม่รู้เอาไปแช่ได้ยังไงช่องปี๊ดไม่ตายรู้ชาเลนจ์วันนี้ปะเนี่ยเราต้องกินให้หมดนี่นะบ้ามันมองด้วยความตกใจแต่ปลาหมึกดีนะคือปกติกินยำไม่ค่อยกินปลาหมึกตอนเย็นก็มีขายอ่ะแต่เย็นนี่เย็นแบบตะกล้องมากเลยก็หิวอะไรทุกคนกินแบบว่าอร่อยกันมากเลยชอบกินไอ้นี่ไปแล้วข้าวหมูแดง1 จานตอน5 โมงเย็นแซลมอนดีเนาะนี่
แค่ชิมโชว์คุณผู้ชมหรือว่ากินเอาอิ่มเนี่ย ไม่เคยชิมโชว์นะ เป็นคนกินจริงจังในทุกเทปเลยเอาอีกสักหน่อย โอ้ย กินยังไงวะ ทำไมอ่ะ กินเพื่อคุณผู้ชมจริงๆไงอิ่มนานแล้วเนี่ย ยอม แต่เพื่อคุณผู้ชมไงอ่ะซูมเข้ามาหน่อยเร็ว ข้าวเหนียวก็กินนะ ฉันยังไม่กินข้าวเหนียวเลย ก็บอกว่าเพื่อคุณผู้ชม แต่มันเนี่ย ไม่ได้อยากกินพี่ข้าวเม่ามีสูตรอะไรคะที่กินอาหารยังไงไม่ให้อ้วนนะคะ คนถามเต็มเลยอ่ะ เพราะว่าแบบทำรายการอาหารส่วนมากเขาจะอ้วนขึ้น ฉันแค่เป็นผู้ติดตามฉันจะอ้วน อิ่มมาหรอพี่เพียรอ่ะ อิ่มมาก อิ่มโอ้โหตั้งแต่มะม่วงแล้วไหม เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ตากล้องจะได้มากิน โอเคค่ะ นี่ก็เป็นยำรวมทะเลภูเขาไฟระเบิดตุ้มที่เราทำกันวันนี้นะครับ ก็บอกเลยว่ายำหอมมันก็จะพิเศษกว่าที่อื่นนิดหน่อย อาจจะเป็นการใส่ตะไคร้มีใบมะกรูดด้วย เพราะว่าเพื่อความหอมเพื่อความปังชอบก็เอาไปลองกันได้นะจ๊ะวันนี้ก็จะกราบลาไปเท่านี้กับเวลา1:35 นาทีนะคะ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็บอกเลยว่ารักมากกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe กับช่องเม่ามอยด้วย แล้วคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ต้องบอกว่าสำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับนี่เป็นวูดดี้